และจากสถานการณ์หมอกควันและไฟป่าที่เกิดขึ้นจังหวัดพะเยาก็เปิดยุทธการในการลดปัญหาหมอกควันไฟป่านะครับทั้งจัดชุดลาดตระเวนพร้อมกับใช้บังคับใช้กฎหมายกับผู้ที่ฝ่าฝืนการเผาป่าส่วนที่ลำปางนะครับก็มีการระดมเจ้าหน้าที่กว่า 1,000 คนเร่งดับไฟป่าบริเวณดอยพระบาทและแนวสันเขาวนอุทยานม่อนพระยาแช่ที่หน้าสารกลางจังหวัดลำปางนะครับอำเภอเมืองจังหวัดลำปางกองกำลังผสมระหว่างเจ้าหน้าที่ดับไฟป่ากรมป่าไม้สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 13 สาขาลำปางเจ้าหน้าที่หน่วยเหยี่ยวไฟป่าจากภาคอีสานภาคกลางจิตอาสาและชาวบ้านที่อยู่ติดกับแนวสันเขาดอยพระบาทและวนอุทยานม่อนพระยาแช่กว่า 1,000 คนเข้าดับไฟป่าบริเวณดอยพระบาทและแนวสันเขาวนอุทยานม่อนพระยาแช่อย่างต่อเนื่องล่าสุดไฟยังคงลุกลามต่อเนื่องนะครับแม้ว่าทางเจ้าหน้าที่จะใช้เฮลิคอปเตอร์จากฐานปฏิบัติการเชียงใหม่ซึ่งเป็นการระดมดับไฟทั้งทางอากาศและภาคพื้นดินแต่ก็ยังไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้เนื่องจากลมแรงส่วนค่ามลพิษทางอากาศในจังหวัดลำปางเพราะว่ามีเพียงที่ตำบลบ้านดงอำเภอแม่เมาะที่ยังคงเกินค่ามาตรฐานส่วนจุดอื่นๆกลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้วที่จังหวัดพะเยานายประจนปรัชสกุลรองผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับได้ประชุมคณะทำงานขับเคลื่อนและติดตามสถานการณ์หมอกควันและไฟป่าวิเคราะห์สถานการณ์แบบวันต่อวันในการวางแผนปฏิบัติการลดปัญหาหมอกควันและไฟป่าในพื้นที่สั่งการให้ทุกหน่วยเร่งดำเนินการลดปัญหาหมอกควันและไฟป่าที่เกิดขึ้นทั้งกวดขันไม่ให้มีการฝ่าฝืนเผาป่าพร้อมกับมีการตั้งศูนย์บัญชาการเฉพาะกิจควบคุมไฟป่าและหมอกควันในพื้นที่เสี่ยงที่อบต.ป่าซางอำเภอดอกคำใต้และศูนย์การเรียนรู้นกยูงไทยตำบลห้วยเข้าก่ำอำเภอจุนโดยมีเจ้าหน้าที่ออกปฏิบัติการลาดตระเวนเฝ้าระวังและปราบปรามตลอด 24 ชั่วโมงและจากการปฏิบัติการที่เข้มแข็งของเจ้าหน้าที่ก็จับกลุ่มผู้ฝ่าฝืนประกาศห้ามเผาป่าได้3คนในพื้นที่อำเภอจุนและอำเภอดอกคำใต้และอำเภอภูซางก่อนที่จะส่งดำเนินคดีตามกฎหมาย